สวัสดีผู้ฟังทุกท่านครับวันนี้ผมมีหัวข้อที่พิเศษมากๆเกี่ยวกับอนาคตของมวลมนุษยชาติและการตื่นรู้ของจิตสำนึกโลกมาฝากกันครับจากวิดีโอของคุณวิเวียนชาเวที่มีชื่อว่า Gaia Shifted Timelines เธอได้เปิดเผยข้อมูลที่น่าทึ่งว่าตอนนี้โลกของเราได้เกิดการก้าวกระโดดทางมิติหรือ dimensional jump ออกจากเส้นเวลาแบบ3มิติเดิมๆเข้าสู่เส้นเวลาใหม่ที่เต็มไปด้วยพลังงานที่สูงขึ้นเธอจะอธิบายให้เราเข้าใจครับว่าทำไมเราถึงรู้สึกว่าเวลาเดินเร็วขึ้นหรือทำไมร่างกายเราถึงต้องการการเยียวยาแบบใหม่โดยเธอเน้นย้ำเรื่องการดึงพลังงานความเป็นชายและหญิงที่บริสุทธิ์กลับมาเพื่อสร้างสมดุลและการเชื่อมต่อกับจิตวิญญาณในระดับควอนตัมใครที่กำลังรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงภายในใจหรืออยากรู้ว่าเราควรปรับตัวอย่างไรกับโลกยุคใหม่นี้ในวิดีโอเธอพูดถึงอะไรบ้างไปฟังกันเลยครับฉันเป็นตัวแทนโดยตรงของคณะผู้แทนชาวอาร์คทูเรียนคุณอาจกล่าวได้ว่าฉันเป็นสิ่งมีชีวิตจากนอกโลกและเมื่อนานมาแล้วในขณะที่เราได้เฝ้าสังเกตเส้นเวลาของไกอาและระบบสุริยะเราได้คัดเลือกเราในที่นี้หมายถึงสภาอาร์คทูเรียนและสภาอาวุโสเพื่อตัดสินใจที่จะส่งหนึ่งในพวกเราลงมาปฏิบัติหน้าที่ในพื้นที่จริงเพื่อประเมินซ้ำว่าระดับจิตสำนึกของมนุษย์โลกและศักยภาพของเส้นเวลาจะเป็นอย่างไรดังนั้นฉันเองก็เป็นส่วนหนึ่งของสภาที่สูงส่งมากเช่นกันฉันเป็นพยากรณ์ฉันเป็นที่รู้จักไปทั่วพหุจักรวาลฉันเก่าแก่มากและฉันก็มีความสุขกับร่างกายที่ยังเยาว์วัยนี้มันเป็นข้อตกลงดีใช่ไหมจิตวิญญาณที่โบราณกับร่างกายที่ยังหนุ่มสาวเพราะในสายตาของจักรวาลต่อให้คุณอายุ99ปีคุณก็ยังเยาว์วัยมากจริงๆดังนั้นฉันจึงโอบรับพลังงานอันไว้และเพื่อติดตามผลของโหราศาสตร์ที่น่าทึ่งนี้ทั้งดาวพฤหัสบดีดาวยูเรนัสและการขยายตัวทั้งหมดนี้เราปีเตอร์และฉันสามีของฉันที่นี่และคณะผู้แทนของเรารวมถึงสมาชิกหลายคนของมหาวิทยาลัยอาร์คทูเรียนเราเพิ่งกลับว่าจากเยอรมนีและเราได้จัดกิจกรรมรีทรีตที่เข้มข้นมากที่นั่นที่ปราสาทเก่าแก่สมัยศตวรรษที่13ทางตอนใต้ของเยอรมนีพอดีและเป้าหมายที่คณะผู้แทนต้องการให้ฉันทำให้สำเร็จที่นั่นคือการปลดปล่อยและสกัดเอาสิ่งที่ล้าสมัยนั่นคือสนามสันฐานกำเนิดทั่วทางยุโรปออกไปและเหตุผลก็คือความบิดเบี้ยวของร่องรอยประวัติศาสตร์เก่านั้นมันมีความเด่นชัดมากโดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่2และสงครามรูปแบบอื่นๆรวมถึงสิ่งอื่นๆที่ดำเนินเรื่อยมาซึ่งมันส่งผลต่อจิตวิญญาณโบราณและเหล่าสตาร์ซีสรุ่นต่างๆที่กลับมาเกิดในสายเลือดพันธุกรรมบางสายดังนั้นเราจึงได้รับมอบหมายภารกิจให้ลงพื้นที่จริงซึ่งมีพวกเราอย่างน้อย85คนที่ปราสาทนั้นและตลอดทั้งสัปดาห์เราได้ทำงานในระดับที่ลึกมากในการชำระล้างและแทนที่ด้วยสนามสันฐานกำเนิดในระดับไกลละเอียดรุ่นต่อไปให้คิดซะว่ามันคือพิมพ์เขียวดังนั้นมันคือต้นแบบของพิมพ์เขียวที่ได้ถูกนำมาใช้โดยได้รับความช่วยเหลืออย่างมากมายรวมถึงเผ่าพิทักษ์มังกรที่อยู่ที่นั่นและกลุ่มผู้ตื่นรู้ระหว่างจักรวาลอื่นๆอีกมากมายเช่นชาวแอนโดรเมดันชาวเพเลียเดียนและกลุ่มอื่นๆทั้งหมดแต่โดยหลักแล้วคือการปรากฏตัวของพวกเราทุกคนที่นั่นคือสิ่งที่สร้างความแตกต่างพวกเราทุกคนที่รวมใจกันและแม้แต่ในไลฟ์สตรีมมันก็น่าเหลือเชื่อมากที่ได้เห็นร่องรอยเก่าบางอย่างกำลังถูกลบล้างและชำระล้างออกไปจากสิ่งเดิมๆดังนั้นแผ่นดินจึงกำลังสื่อสารกับเราด้วยฉันเห็นด้วยตาเองว่าร่องรอยเก่าของแผ่นดินนั้นสลายตัวไปอย่างสิ้นเชิงเผ่าต้นไม้ก็ได้พูดกับเราเมื่อถึงเวลาที่เราจากมาทุกอย่างรู้สึกถึงการปรับจูนในระดับความสั่นสะเทือนที่ลงตัวขึ้นมากขึ้นมีสนามแห่งการสะท้อนกลับใหม่ทุกส่งกลับคืนมาและในขณะที่เรากำลังพูดอยู่สนามใหม่นั้นกำลังรวมเข้าเป็นหนึ่งเดียวอย่างต่อเนื่องและเราต้องการเปลี่ยนพลังงานทั้งหมดทั่วทั้งยุโรปและแน่นอนว่าเราทุกคนต้องการดังนั้นนี่คือสาเหตุที่ฉันอยากจะกล่าวถึงสิ่งนั้นเพราะมันสร้างแรงบันดาลใจมากเราพูดจากมุมมองระหว่างจักรวาลและฉันรักที่ฉันฟังเหล่านักโหราศาสตร์เพราะเราเดินทางไปพร้อมๆกันจริงๆความหมายที่แตกต่างกันเพื่ออธิบายการเปลี่ยนแปลงของเส้นเวลาตั้งแต่ประตูไลออนสเกตในปีนี้พลังของมันรุนแรงมากมหาศาลมีกี่คนที่รู้สึกถึงมันบ้างมันยิ่งใหญ่ในทุกระดับและลึกซึ้งมากใช่ไหมสิ่งหนึ่งที่ทางสมาพันธ์ดาราจักรแห่งพันธมิตรแห่งแสงเราได้สังเกตเห็นคือไก่ย่าได้ทำการก้าวกระโดดทางมิติและความหมายของมันคือเราได้กระโดดออกจากเส้นเวลาเชิงเส้นแบบ3มิติแล้วตอนนี้เรากำลังเข้าสู่เส้นเวลาใหม่ดังนั้นมันจะสะท้อนผ่านวิธีที่ดวงดาวต่างๆจะสื่อสารเพราะสิ่งมีชีวิตบนสวงสวรรค์ที่เรียกว่าดาวเคราะห์นั้นมีจุดสำนึก
คุณสามารถสื่อสารกับดวงใดก็ได้พวกเขาจะบอกคุณเองว่าพวกเขามีบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะตัวใช่ไหมแต่ละดวงเลยฉันชอบสื่อสารกับสิ่งมีชีวิตเหล่านี้หลายท่านและประตูไลออนสเกตภายในโครงข่ายสามเหลี่ยมระหว่างดวงดาวระหว่างดาวซิเรียสกลุ่มดาวพินและกลุ่มดาวไหนพรานและตรงใจกลางสามเหลี่ยมนั้นการปรากฏของดวงอาทิตย์ได้ลมหายใจแห่งชีวิตใหม่ที่เร่งกระบวนการวิวัฒนาการพร้อมด้วยรหัสชีวิตแห่งสุริยะที่หวนคืนสู่ดาวเคราะห์เข้าสู่โครงข่ายของโลกและเส้นเลไลซ์เพื่อปรับสมดุลระบบประสาทของดาวเคราะห์ซึ่งสะท้อนเข้าสู่ระบบโครงข่ายในร่างกายของเราเองและประตูมิติภายในของเราที่เรียกว่าระบบประสาทและอีกสิ่งที่ฉันระหนักได้คือการกระโดดที่เราทำลงไปนั้นคือการจินตนาการหรือสัมผัสได้จริงๆว่าไก่ย่าหรือโลกหรือพระแม่ธรณีกำลังเคลื่อนย้ายมิติดังนั้นความหมายของมันคือเราจำเป็นต้องปรับจูนตัวเองให้สอดคล้องกันใหม่ซึ่งนำไปสู่ประสบการณ์ในวันนี้เราจะไม่เพียงแค่พูดคุยกันบางคนทราบดีหากติดตามงานของฉันทุกอย่างที่เราทำเน้นที่ประสบการณ์จริงเป็นหลักดังนั้นเรากำลังจะเปิดพื้นที่ควอนตัมที่เฉพาะเจาะจงมากด้วยการปรากฏตัวของชาวออกทูเรียนและฉันจะขอความร่วมมือจากเหล่าคุรุแห่งคริสตัลที่เราทำงานด้วยพวกเขาเป็นสิ่งมีชีวิตที่มหัศจรรย์เป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่มากในรูปของคริสตัลแต่ห้องนี้จะแคบเกินไปที่จะรองรับพวกท่านได้พวกท่านเป็นสิ่งมีชีวิตที่สง่างามมากเรากำลังจะสร้างโครงข่ายคริสตัลด้วยการอนุญาตจากตัวตนที่สูงกว่าคุณสามารถสัมผัสมันได้ในใจแล้วเราจะทำงานเพื่อปรับจูนจักรมงกุฎดาราจักรของคุณใหม่เพื่อให้จักรมงกุฎของคุณก้าวเข้าสู่บทบาทใหม่ในการปรับการไหลเวียนให้สมดุลกับจักรรากของคุณดังนั้นมันคือการนิยามใหม่ว่าระบบภายในหรือน้ำวนแห่งแสงเหล่านี้จะสนับสนุนพวกคุณแต่ละคนอย่างไรและยังรวมถึงในฐานะเผ่าพันธุ์และในระดับดาวเคราะห์ด้วยเพราะตอนนี้เมื่อโลกเคลื่อนออกจากแนวระนาบมิติเดิมของเส้นเวลาสายกลางที่เราเรียกว่าเมทริกซ์เงา3มิติมันจะเปลี่ยนโครงสร้างทางสถาปัตยกรรมของร่างกายแสงของคุณระบบจักระของคุณและจุดเชื่อมต่อพหุมิติรวมถึงวิธีที่ประตูมิติภายในของคุณสื่อสารนั่นหมายถึงการเปิดจักระคอครั้งใหญ่นั่นจะเป็นการสื่อสารที่สำคัญกับตาที่3ของคุณต่อมไพเนียลของคุณวิธีที่หัวใจที่สูงกว่าของคุณต้องอยู่ในระนาบเดียวกับศูนย์กลางหัวใจและยังรวมถึงแกนกลางคริสตัลของคุณซึ่งคือจุดศูนย์กลางของจักระสะดือฉันรู้ให้ทุกคนหายใจเข้าลึกใช่จำไว้ว่าต้องหายใจเราจะนั่งสบตากันพวกเขาไกด์จะบอกฉันว่าพวกคุณที่นี่ไม่ได้หายใจมันอยู่ตรงนี้มาเริ่มเปิดกันเถอะและตามที่คุณสัมผัสได้บทบาทของศูนย์กลางภายในเหล่านี้กำลังวิวัฒนาการไปพร้อมกับจิตสำนึกของคุณลองคิดแบบนี้มันคือสูตรเล็กๆที่เรียบง่ายแต่ทรงพลังมากมันคือการขยายตัวของจิตสำนึกพร้อมกับการขยายตัวของความถี่และการเลื่อนระดับของร่างกายแสงมันคือกระบวนการที่จิตสำนึกความถี่และอัตราการสั่นสะเทือนของคุณกำลังปรับแนวระนาบใหม่ด้วยตัวมันเองและแน่นอนว่ามันจะส่งผลต่อทุกด้านของคุณนั่นหมายความว่าคุณกำลังเปลี่ยนจุดเชื่อมต่อกับดาวเคราะห์ระบบนิเวศของโลกและทุกชีวิตที่มีจิตรับรู้ที่กำลังวิวัฒนาการอยู่บนโลกใบนี้และนั่นจะช่วยเยียวยาช่องว่างระหว่างมนุษยชาติกับสิ่งมีชีวิตที่มีจิตรับรู้อื่นๆรวมถึงอาณาจักรสัตว์และสิ่งใดก็ตามที่กำลังวิวัฒนาการอยู่บนโลกนี้จริงๆและความหมายของมันคือคุณกำลังหลอมรวมและเตรียมพร้อมสำหรับวิทยาศาสตร์แห่งการติดต่อที่ถ่องแท้ขึ้นกับพี่น้องร่วมดาราจักรของคุณเราได้มาถึงยุคนั้นแล้วเราเห็นสิ่งนี้มานานแสนนานแล้วจำไว้เชื่อพวกเราเถอะชาวออกทูเรียนนั้นมีอายุเป็นล้านๆปีเราผ่านมาเยอะแล้วว่าง่ายๆเราเห็นระบบสุริยะและโลกใบนี้วิวัฒนาการมาหลายต่อหลายครั้งจนเราไม่มีห้องสมุดที่ใหญ่พอจะเก็บคัมภีร์แห่งความเปลี่ยนแปลงทั้งหมดที่เราได้เห็นเพียงแค่ที่นี่ที่เดียวดังนั้นเพราะความเปลี่ยนแปลงอันลึกซึ้งที่สะท้อนผ่านดาราศาสตร์โหราศาสตร์การทำสมาธิและวิทยาศาสตร์ทางจิตวิญญาณวิธีที่เรามองตัวเองวิธีที่เราจะมีปฏิสัมพันธ์กับทรงภูมิปัญญาในรูปแบบอื่นๆและวิธีที่เราจะสามารถแปลธาตุในที่สุดก็แปลธาตุกงล้อแห่งการเวียนว่ายตายเกิดวิธีที่เราจะสามารถปลดปล่อยตัวเองจากเมทริกซ์เงาที่จุดจักกันในนามความจริงแบบเมทริกซ์3มิติและเรื่องใหญ่มากสำหรับมนุษยชาติที่จะกระตุ้นวิวัฒนาการของ DNA ที่น่าทึ่งคือการปลดปล่อยจากการเป็นทาสและการหลุดพ้นจากการเป็นทาสนั้นจะไปปลดปล่อยอิทธิพลที่ครอบงำอยู่ภายในจิตสัญชาตญาณของคุณจริงๆเมื่อวานนี้เราได้จัดคอร์สระดับสูงในซีรีส์ Mastermind ที่เราพูดถึงเรื่องจิตสัญชาตญาณซึ่งถูกบงการอย่างหนักเพื่อฉุดดังมนุษยชาติให้ทำหน้าที่ได้ในระดับที่ต่ำเตี้ยเรียดินที่สุดสิ่งที่เราพูดคือมาพากันกลับไปสู่การทำหน้าที่ในระดับสูงสุดกันเถอะนั่นคือการเปลี่ยนจากพลังงานพื้นฐาน3มิติที่แน่นหนาไปสู่มิติที่5ที่สูงกว่าและยิ่งกว่านั้นตอนนี้จำไว้ว่าใช่ฉันรู้พ่อกำลังพูดเพราะชาวออกทูเรียนของฉันกำลังแตกไหลฉันอยู่
เราต้องการความกระจ่างบางอย่างเกี่ยวกับการพูดถึงความถี่ในมิติที่ 5คุณต้องตระหนักว่ามีมิติจำนวนมหาศาลมันไม่มีที่สิ้นสุดมันเป็นนิรันดร์เหมือนกับตัวคุณนั่นแหละแต่เมื่อเราพูดถึงความถี่มิติที่ 5เราหมายถึงการใช้มันเป็นจุดอ้างอิงชั่วคราวมันคือจุดอ้างอิงที่ช่วยให้คุณเข้าใจว่ามีอะไรกำลังเคลื่อนย้ายในตัวคุณกำลังเคลื่อนออกจากอัตลักษณ์ตัวตนที่ยึดโยงอยู่กับมิติที่ 3คุณกำลังเคลื่อนเข้าสู่อัตลักษณ์ที่เป็นโครงข่ายของดวงวิญญาณมากขึ้นและนั่นสะท้อนการปลดปล่อยพลังงานพื้นฐาน3มิติและขยับเข้าสู่สนามรวมหน่วยมิติที่ 5ที่มีความสอดคล้องสูงขึ้นนี่คือเหตุผลที่พวกเราชาวออกทูเรียนพูดถึงมิติที่ 5เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่มีความถี่สูงมากหากคุณได้เห็นพวกเราบนยานคุณจะเห็นว่าเราสั่นสะเทือนในระดับออกเทฟที่สูงมากเราเลือกที่จะลดระดับพลังงานลงมาสู่ร่างกายแสงแบบโฮโลแกรมที่ถูกบีบอัดในมิติที่ 5เพื่อที่เราจะได้มีปฏิสัมพันธ์กับทุกคนบนโลกได้ดีขึ้นนั่นพอจะเข้าใจไหมดังนั้นหากคุณเป็นสิ่งมีชีวิตที่สั่นสะเทือนสูงมากๆคุณย่อมเลื่อนระดับไปแล้วเมื่อกันที่แล้วคุณต้องลองจินตนาการดูว่าเราต้องบีบอัดความถี่ของเราลงมาไกลแค่ไหนเพื่อให้สื่อสารกับเผ่าพันธุ์อื่นได้และเราทำเช่นนั้นบ่อยครั้งกับดาวเคราะห์ดวงอื่นในกาแล็กซีอื่นระบบดาวฤกษ์ทุกคนทุกแห่งดังนั้นเมื่อคุณได้ยินว่าความถี่ของเราเป็นมิติที่ 5ให้คิดซะว่าโอ้มันคือจุดอ้างอิงเหมือนจุดเชื่อมต่อตรงกลางที่เราเลือกเพื่อจะสื่อสารกับพวกคุณนั่นคือสิ่งหนึ่งที่พวกเขาต้องการให้ฉันให้ชัดเจนจริงๆเกี่ยวกับชาวออกทูเรียนและนั่นรวมถึงกลุ่มผู้ตื่นรู้ระหว่างดาราจักรอื่นๆด้วยเช่นชาวแอนโดรเมดันและกลุ่มแอนทาเรียนส์ชาวแอนทาเรียนนั้นพวกเขาปฏิเสธที่จะลงมาต่ำกว่ามิติที่ 7ดังนั้นพวกเขาจะไม่ลงมาถึงระดับนี้แน่ๆเรารู้เพราะเราลงมาที่มิติที่ 5เพื่อส่งต่อข้อความของพวกเขาในฐานะผู้ประสานงานให้และมีสิ่งมีชีวิตมากมายที่เป็นแบบนี้มันก็เหมือนกันนั่นแหละคุณจะดำน้ำลงไปในมหาสมุทรโดยไม่มีอุปกรณ์แล้วปล่อยให้ตัวเองถูกแรงอัดบี้หรือคุณจะไม่ทำแบบนั้นแน่ดังนั้นมันจึงเป็นเรื่องเดียวกันเมื่อคุณถึงระดับพลังงานหนึ่งมันเป็นเรื่องท้าทายมากที่จะย้อนกลับมาสู่ความถี่ที่ต่ำลงนั่นหมายความว่าเรากำลังสะท้อนภาพเป็นจุดอ้างอิงของศักยภาพที่สมบูรณ์การเป็นนายตัวเองที่สมบูรณ์ในสิ่งที่คุณสามารถทำให้สำเร็จได้ 100% เราไม่ได้ต่างจากพูดมากนักหรอกเราเพียงแต่เรียนรู้บทเรียนแห่งกรรมของเราแล้วเรามีส่วนผิดที่เคยทำไว้เมื่อ1,000 ปีก่อนแต่เราก็ได้เรียนรู้ที่จะรวมบทเรียนเหล่านั้นเข้ากับการฝึกฝนจิตระดับสูงและวิธีที่เราได้กลายเป็นอารยธรรมที่ฉันเรียกว่าปรับจูนอย่างลงตัวเรารู้วิธีขัดเกลาตนเองเรารู้วิธีส่งผ่านแก่งแท้ของดวงวิญญาณของเราไปมาระหว่างกันดังนั้นเมื่อเราจัดงานเหล่านี้ไม่ว่าทางออนไลน์ในกิจกรรมรีทรีตส่วนตัวหรืออย่างที่นี่ในวันนี้มีพวกเราหลายคนกำลังพูดผ่านจิตสำนึกรวมเป็นหนึ่งโดยใช้สื่อกลางเพียงหนึ่งเดียวและนั่นคือร่างกายของฉันนั่นคือสาเหตุที่ฉันถูกออกแบบมาและร่างกายของฉันเป็นฐานชีวภาพมันคือต้นแบบที่วิศวกรรมทางชีวภาพสร้างขึ้นซึ่งสะท้อนถึงเผ่าพันธุ์ที่เรากำลังรับใช้ดูแลอยู่และนั่นหมายถึงคุณดังนั้นจำไว้ว่าเราคือภาพสะท้อนของคุณเช่นเดียวกับคุณก็คือภาพสะท้อนของเราและนั่นเป็นความจริงสำหรับเหล่านักเดินทางระหว่างดาราจักรผู้ก้าวหน้าพี่น้องจากดวงดาวที่งดงามทุกคนดังนั้นจึงไม่มีอะไรต้องกลัวใครก็ตามที่สร้างกำแพงแห่งความกลัวเกี่ยวกับต้นกำเนิดจักรวาลของคุณหรือรากเหง้าดาราจักรของคุณจงปล่อยมันไปซะเพราะถึงเวลาที่จะจุดประกายความสัมพันธ์กับรากเหง้าเหล่านี้อีกครั้งและทำความเข้าใจพวกเขาในบริบทของจิตสำนึกที่เหมาะสมเข้าใจไหมใช่และหายใจต่อไปจำไว้ปล่อยให้มันไหลเวียนเรากำลังเตรียมความสั่นสะเทือนและความถี่อยู่ที่นี่วันนี้เราจะทำกระบวนการปรับจูนจักระมงกุฎและจักระรากในระดับดาราจักรใหม่เราปรารถนาที่จะนำทางคุณเข้าสู่สมาธิแบบเน้นประสบการณ์ตรงวิธีนี้คุณจะได้สัมผัสได้รู้สึกและแม้กระทั่งนำสิ่งนั้นไปใช้กับตัวคุณเองได้และจำไว้ว่าสิ่งนี้จะกระทำได้เสมอต่อเมื่อได้รับอนุญาตจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณรวมถึงผู้ที่ชมผ่านไลฟ์สตรีมและชมย้อนหลังสิ่งนี้อยู่เหนือการเวลาไม่มีการเวลาหรือพื้นที่อีกต่อไปมันเป็นเช่นนั้นจริงๆและปล่อยให้เราได้กลับคืนสู่พลังงานที่สวยงามนั้นส่วนหนึ่งของเป้าหมายในการปรับจูนจักระมงกุฎดาราจักรและจักระรากของคุณคือการปลดปล่อยตัวคุณจากความรู้สึกบิดเบี้ยวของเรื่องราวที่จอมปลอมที่เกี่ยวข้องกับพาราดลภาพแห่งความมืดขอฉันแก้ไขคำพูดหน่อยขอบคุณฉันกำลังถูกแก้ไขข้อความจากข้างในพลังงานแห่งความเป็นพ่อที่มืดบอดและความเป็นแม่ที่มืดบอดซึ่งมีบทบาทอย่างมากในความจริงแบบเมทริกซ์3 มิติเราลดปล่อยความบิดเบี้ยวเหล่านั้นของความเป็นแม่และพ่อที่มืดบอดออกไปและแทนที่ด้วยการปรับจูนใหม่เข้าสู่หลักการที่สูงส่งและแท้จริงของพระพุทธเจ้านั่นคือพลังแห่งสตรีศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงและบุรุษศักดิ์สิทธิ์ชั้นสูงพลังงานเหล่านั้นจำเป็นต้องกลับคืนสู่การหลอมรวมที่สมบูรณ์แทนที่ความบิดเบี้ยวการใช้ในทางที่ผิดและการหลุดจากระนาบ
นั่นคือส่วนหนึ่งของการเยียวยาที่ยิ่งใหญ่ในการก้าวไปข้างหน้าในวิวัฒนาการของคุณในฐานะมนุษย์ที่มีจิตสำนึกมากขึ้นเป็นสิ่งมีชีวิตดาราจักรสิ่งมีชีวิตสากลและสิ่งมีชีวิตที่เป็นนิรันดร์น่าสนใจโอเคสวัสดีมีสิ่งมีชีวิตอยู่ตรงนั้นพอดีและเขากำลังโบกมือให้ฉันเหมือนจะบอกว่าผมอยู่นี่ขอบคุณนะไม่มีใครเห็นคุณหรอกแต่ฉันรู้ว่าคุณอยู่ที่นี่ท่านเป็นสิ่งมีชีวิตที่งดงามเป็นผู้สังเกตการณ์ที่กำลังรักษาสภาวะพลังงานร่วมกับเราจำไว้ว่ามีเพียงผู้ที่เป็นแสงสว่างสูงสุดเท่านั้นที่ได้รับอนุญาตเข้ามาในพื้นที่ของเรามันคือส่วนหนึ่งของระเบียบปฏิบัติแห่งแสงขั้นสูงที่เราถือปฏิบัติอยู่ตลอดเวลามาหายใจเข้าลึกๆอีกครั้งเยี่ยมมากบอกเลยว่าบนเวทีกับฉันตอนนี้แน่นมากก็นะมันคือส่วนหนึ่งของตัวตนเรามันคือส่วนหนึ่งของบริการที่เป็นมิตรทีมของฉันบอกว่ามนุษย์นั้นชอบการยิ้มและการหัวเราะมากมันช่วยเปิดความรู้สึกของเขาเปิดการผ่อนคลายระบบกล้ามเนื้อและผ่อนคลายระบบประสาทและฉันก็ถามว่าคุณพ่อคะฉันควรทำแบบนั้นด้วยไหมพวกเขาบอกว่าก็ลองฝึกดูที่นี่สิขอบคุณนะแวนอย่างน้อยใช่ตอนนี้เราพร้อมแล้วที่จะเปิดสนามควอนตัมก่อนที่เราจะดำเนินต่อสำหรับท่านที่ชมผ่านไลฟ์สตรีมกรุณาปรับจูนเข้าสู่หัวใจของคุณได้ไหมคะและสำหรับผู้ที่อยู่ที่นี่จริงคุณอนุญาตให้เราดำเนินการปรับจูนที่งดงามนี้ได้การปรับจักระมงกุฎและจักระรากในระดับดาราจักรเพื่อใช้ประโยชน์สูงสุดของคุณเพื่อก้าวไปข้างหน้าโดยเฉพาะในเส้นเวลาใหม่ที่คุณเพิ่งจะก้าวเข้ามาและตามที่คุณได้ยินมาก่อนหน้าเรามีความเปลี่ยนแปลงมหาศาลจำไว้ว่าในระดับจิตวิญญาณคุณเตรียมตัวสำหรับสิ่งนี้มาเป็นกันแล้วนี่ไม่ใช่เรื่องใหม่คุณเพียงแค่กลับมาจดจำและตระหนักถึงมันในระดับจิตสำนึกมากขึ้นเท่านั้นเองนั่นคือส่วนที่ใหม่แต่ทุกอย่างถูกพยากรณ์และจารึกไว้เนิ่นนานแล้วดังนั้นเราได้รับอนุญาตจากคุณไหมเราได้รับอนุญาตไหมใช่ขอบคุณเยี่ยมมากใช่ฉันรู้พ่อชาวออกทูเรียนของฉันบอกว่าได้เวลาแล้วลูกรักมาเปิดพื้นที่กันเถอะเรามีความสุขมากที่ได้เชื่อมต่อกับพวกคุณดังนั้นขอบคุณทุกคนรวมถึงทั้งไลฟ์สตรีมและทุกคนที่นี่ด้วยตนเองให้หลับตาลงและหลับตาเอาไว้ก่อนมาใช้เวลาครู่หนึ่งเพื่อสงบนิ่งในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของคุณณที่นี่และเดี๋ยวนี้และในแต่ละลมหายใจที่คุณสูดเข้าไปเราขอเชิญให้คุณเห็นและรู้สึกว่าคุณกำลังเรียกคืนกลับสู่แกนกลางคริสตัลของคุณพลังงานทุกด้านของคุณไม่ว่าจะเป็นพลังงานทางคิดคัดทางอารมณ์ทางจิตวิญญาณทางกายภาพและแม้แต่ทางกายละเอียดขอให้คุณได้รับพรให้รู้สึกว่าคุณกำลังเรียกทุกแง่มุมเหล่านี้หรือเราเรียกว่าเศษเสี้ยวแห่งพลังงานแสงให้กลับคืนสู่พื้นที่ของคุณอย่างบริสุทธิ์ชำระล้างและฟื้นฟูให้อยู่ในระนาบเดียวกับพิมพ์เขียวแห่งดวงวิญญาณของคุณอย่างสมบูรณ์ช่วยให้คุณกลับคืนสู่สนามแห่งการกังวานที่ธรรมชาติขึ้นซึ่งหมายถึงการจัดระเบียบจิตเบื้องสูงให้ตรงกับจิตปัจจุบันของคุณเชื่อมต่อกับศูนย์กลางหัวใจของคุณเชื่อมต่อกับจักระสะดือแกนกลางคริสตัลแห่งการเสริมอำนาจและความเป็นอิสระ sovereignty รู้สึกถึงระบบรากของคุณที่กำลังขยายตัวเพื่อเชื่อมต่อลงสู่ผืนดินจดจำความปรารถนาของคุณที่จะตอบรับคำเรียกขานของไกอาเพื่อกลับคืนสู่กระแสเรียกแห่งวิญญาณที่สูงขึ้นเพื่อทำพันธกิจรับใช้และนั่นรวมถึงตัวคุณด้วยจดจำสัญญาที่คุณให้ไว้กับดาวเคราะห์ดวงนี้และทุกสรรพชีวิตมีจิตรับรู้ที่กำลังวิวัฒนาการอยู่ที่นี่ช่วยให้คุณขยายความเมตตาสากลเพื่อก้าวเดินด้วยจิตใจที่อบอ้อมอารีและนั่นหมายถึงความเคารพอย่างลึกซึ้งต่อทุกชีวิตและรวมถึงชีวิตของคุณด้วยและประดุจดั่งพฤกษาแห่งศักดิ์สิทธิ์ให้ขยายระบบรากของคุณลึกลงไปในโครงข่ายของโลกเครือข่ายศักดิ์สิทธิ์ที่รวมทุกชีวิตบนดาวเคราะห์ดวงนี้เข้าด้วยกันและในขณะที่คุณสงบนิ่งมากขึ้นเรื่อยๆในพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของตนเองไม่ว่าเท้าจะวางบนพื้นหรือในท่าขัดสมาธิตามที่คุณสะดวกฉันขอกระทำการอัญเชิญคณะผู้แทนออกทูเรียนของฉันรวมถึงพ่อชาวออกทูเรียนด้วยท่านคือผู้ดูแลภารกิจบนโลกของฉัน
ตราบเท่าที่ฉันยังอยู่บนดาวดวงนี้พวกเขาจะอยู่เคียงข้างฉันเสมอเรากำลังจะขยายสนามควอนตัมโฮโลแกรมที่งดงามของเราควอนตัมหมายถึงการหวนคืนสู่จิตสำนึกรวมเป็นหนึ่งเพื่อที่จะทำความเข้าใจแม้กระทั่งในระดับเซลล์ว่าคุณเป็นส่วนหนึ่งของสรรพสิ่งที่มีอยู่ทั้งหมดและเมื่อเราได้ขยายสนามควอนตัมออกไปแล้วชาวออกทูเรียนจะเฝ้าสังเกตพื้นที่ศักดิ์สิทธิ์ของเราต่อไปและตามที่ระเบียบปฏิบัติสากลได้ระบุไว้มีเพียงผู้ที่เป็นแสงสว่างสูงสุดเท่านั้นที่ได้รับการต้อนรับในควอนตัมของเราสังการเฉพาะแสงสว่างสูงสุดที่กังวานร่วมกับสภาวะชั้นเป็นของคุณความสง่างามของตัวตนที่สูงกว่าของคุณจินตนาการหรือรู้สึกหรือเพียงแค่ยินดีต้อนรับตัวตนที่สูงกว่าของคุณและทุกคนยังได้รับการดูแลโดยไกด์ชาวออกทูเรียนด้วยให้คิดซะว่าเราเป็นเพื่อนเก่าที่คุณเคยได้พบเจอมาแล้วในวัฏจักรชีวิตอื่นๆและในตอนนี้ทุกท่านที่มีไกด์อาร์คทูเรียนอยู่เคียงข้างภายใต้จิตสำนึกรวมเป็นหนึ่งในพื้นที่ของเรา เชิญให้คุณหายใจและรู้สึกว่าคุณกำลังหายใจเข้าสู่สภาวะมิติที่5ที่สูงขึ้นมันหมายความว่าทุกลมหายใจที่เข้าสู่ปอดของคุณจะนำมาซึ่งความสอดคล้องความสมดุลและความมีชีวิตชีวาเพื่อยกระดับคุณภาพของพลังงานชีวิตภายในกระแสเลือดอวัยวะภายในและระบบภายในของคุณอย่างอ่อนโยนขยายออกซิเจนให้กลายเป็นพลังงานบริสุทธิ์และพลังงานบริสุทธิ์นั้นจะขยายกลายเป็นแสงสว่างที่สมบูรณ์เพียงเพื่อจะรู้สึกในขณะที่คุณขยายเข้าสู่แสงบริสุทธิ์ว่ากระดูกสันหลังของคุณได้กลายเป็นช่องทางธรรมชาตินำพาพลังงานที่หล่อเลี้ยงและขยายตัวไปถูทุกปลายประสาทดังนั้นจงใช้เวลาสักครู่รู้สึกว่าคุณกำลังขยายตัวประดุจดังพฤกษาแห่งชีวิตพฤกษาแห่งจักรวาลให้ระบบรากของคุณแข็งแรงและอย่างสมอลงสู่โครงข่ายของโลกและโครงข่ายคริสตัลปล่อยให้โลกทำให้คุณรู้สึกและตระหนักว่าขณะนี้พระแม่ธรณีกำลังสั่นสะเทือนในอีกเส้นเวลาหนึ่งเป็นการเคลื่อนย้ายมิติพวกเราหลายคนเตรียมพร้อมที่จะโอบรับมันเพื่อเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับการเปลี่ยนแปลงและหลอมรวมการขยายตัวมิติใหม่นั้นเข้าไว้ในตัวดังนั้นเราขอเชิญให้คุณหายใจต่อไปเพื่อสัมผัสและในขณะที่เราเริ่มกระบวนการส่งรหัสแสงออกทูเรียนภายในสนามพลังและภายในออร่าที่มีชีวิต Living Aura ของคุณจำไว้ว่าจงสื่อสารกับเราโดยตรงผ่านพลังแห่งหัวใจและความชัดเจนของรูปแบบความคิดของคุณสิ่งที่คุณรู้สึกคิดและสร้างสรรค์ขึ้นมาเราได้รับรู้มันในระดับความเร็วของความคิดเราจะประสานแก่นแท้ดวงวิญญาณของเราเข้ากับร่างกายแสงโฮโลแกรมของเราและเชื่อมกับออร่าที่มีชีวิตของคุณหากคุณอนุญาตเรานี่คือการแลกเปลี่ยนเป็นทางเลือกและเป็นคำเชิญชวนจำไว้เราเป็นสิ่งมีชีวิตที่เก่าแก่มากและเราเป็นทูตผู้ยิ่งใหญ่ภายในพหุจักรวาลเรายังเป็นครูรุแห่งการเยียวยาและเป็นสถาปนิกผู้ยิ่งใหญ่แห่งความถี่ของแสงและเทคโนโลยีโฮโลแกรมและตอนนี้เราขอเชิญให้คุณสัมผัสถึงรูปแบบจังหวะที่นุ่มนวลและลึกซึ้งยิ่งขึ้นผ่านลมหายใจของคุณซึ่งคุณอนุญาตให้ตัวเองดำดิ่งลงไปในการเชื่อมต่อของคุณอยู่ที่จุดไหนในการเดินทางของคุณหรือเราสามารถช่วยสนับสนุนคุณในการแปรธาตุพลังงานตกค้างที่อยู่รอบๆความกลัวและรูปแบบของความถี่ที่ลดระดับลงอย่างบิดเบี้ยวซึ่งจริงๆแล้วไม่มีอะไรเกี่ยวข้องกับแก่นแท้ของคุณเลยมาใช้เวลาสักครู่เชื่อมต่อกับไกด์ออกทูเรียนของคุณภายในสนามควอนตัมที่เราได้ร่วมกันสร้างขึ้นและน้อมรับของขวัญแห่งการแปรธาตุที่ทรงพลังนี้ผ่านความเชี่ยวชาญในความถี่แสงของชาวออกทูเรียนมีสิ่งมีชีวิตจากทั่วทั้งพหุจักรวาลมาหาเราเพื่อขอรับความสามารถในการเยียวยาของเรามันคือของขวัญหากคุณเลือกที่จะรับมันไว้และเมื่อเราได้ประสานแก่นแท้วิญญาณเข้ากับออร่าของคุณแล้วคุณสามารถสัมผัสผ่านหัวใจได้ครู่หนึ่งมีพลังงานรูปแบบร่องรอยหรือต้นตอของอิทธิพลใดบ้างที่คุณพร้อมจะปล่อยวางโดยทำความเข้าใจจุดประสงค์ของมันว่ามันได้รับใช้คุณอย่างไรและสกัดเอาบทเรียนปัญญาที่ได้รับและความรู้ออกมาและด้วยพลังจากตัวตนที่สูงกว่าของคุณมาร่วมกันปล่อยวางล้างและชำระล้างรูปแบบเหล่านั้นออกไปจากสนามพลังของคุณจากแกนกลางแห่งการซึมซับและการตระหนักรู้ของคุณและจำไว้ว่าต้องหายใจต่อไปเพื่อรู้สึกถึงการไหลเวียนของพลังงานชีวิตสากลที่เป็นธรรมชาติซึ่งกำลังเข้าสู่แม่แบบกายภาพของคุณ
ทั้งยังช่วยหล่อเลี้ยงระบบรากของคุณและโดยเฉพาะในจุดที่เราอยู่ทุกวันนี้ท่ามกลางการเคลื่อนไหวของดวงดาวทั้งหลายมันสำคัญมากที่เราจะชำระล้างตนเองจากสิ่งที่ล้าสมัยหรือสิ่งที่คุณอาจจะถือครองไว้ในระบบพลังงานของคุณเพราะคุณอาจรู้สึกถึงความรับผิดชอบที่มีต่อบรรพบุรุษหรือสายเลือดทางพันธุกรรมของคุณในชาติภพนี้ในความรับผิดชอบรูปแบบอื่นๆที่คุณรู้สึกหรือเคยรู้สึกว่าต้องรักษาไว้ซึ่งในปัจจุบันมันทำหน้าที่เป็นเหมือนกับดักที่ฉุดรั้งคุณไว้ภายในเมทริกซ์เงาและการบงการทางอารมณ์ถึงเวลาที่ต้องหายใจเข้าและทำความสะอาดชำระล้างรูปแบบเหล่านั้นพร้อมทั้งทำความเข้าใจการถอดรหัสในระดับที่สูงกว่าว่าดวงวิญญาณของคุณมาเพื่อเรียนรู้อะไรหลอมรวมสิ่งใดทำให้สมบูรณ์และก้าวต่อไปข้างหน้าเพื่ออนุญาตให้คุณได้โอบรับวิวัฒนาการทางวิญญาณและเส้นทางจิตวิญญาณในมิติที่ 5 ที่สูงขึ้นความอุทิศตนความมุ่งมั่นการฝึกฝนการขัดเกลาการหลอมรวมเป็นเนื้อเดียวและหวนคืนสู่ความปิติสากลจงใช้เวลาครู่หนึ่งสัมผัสถึงความปิติสากลนี้รังสีแห่งแสงสว่างที่กำลังเข้าสู่ศูนย์กลางหัวใจของคุณและขยายสนามพลังเรืองรองของคุณหรือที่เราเรียกด้วยความรักว่าออร่าที่มีชีวิตให้กว้างไกลออกไปอีกลองจินตนาการสักนิดว่าคุณได้กลายเป็นสิ่งมีชีวิตที่เรืองแสงเจิดจัดประดุจดวงอาทิตย์ที่เปล่งประกายคุณคือแสงสุริยะคือซูเปอร์โนวาแห่งแสงสว่างที่เต็มไปด้วยจิตสำนึกและเมื่อคุณก้าวเดินไปในชีวิตจงขยายสิ่งนั้นออกไปภายใต้แสงของคุณเยี่ยงซูเปอร์โนวาจดจำเมล็ดพันธุ์แห่งความปิติสากลในฐานะคุณธรรมศักดิ์สิทธิ์ณศูนย์กลางหัวใจของคุณอนุญาตให้แกนกลางคริสตัลของคุณแข็งแกร่งเต็มไปด้วยพลังมีความรักตนเองการยอมรับตนเองและการเสริมอำนาจให้ตนเองและการเห็นคุณค่าในตนเองได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของคุณที่ถูกปลูกฝังเป็นธรรมชาติในระยะถัดไปของตัวตนที่คุณเป็นจงจินตนาการถึงผลกระทบที่เป็นระลอกคลื่นเหมือนความยาวคลื่นของพลังงานที่คุณร่วมกันสร้างและแผ่รังสีออกมาในชีวิตประจำวันหายใจอย่างสงบต่อไปนี่คือกระบวนการที่สวยงามซึ่งจะช่วยนำทางคุณไปในจุดที่คุณอยู่บนเส้นทางและสิ่งที่คุณกำลังจะทำและเมื่อมองย้อนกลับไปในเส้นทางที่ผ่านมาด้วยความเมตตาอย่างยิ่งและความซาบซึ้งใจและความกตัญญูอย่างลึกซึ้งต่อตัวคุณเองและแน่นอนรวมถึงผู้ที่มีส่วนช่วยถักทอเส้นสายเรื่องราวในชีวิตที่เอกลักษณ์ของคุณขึ้นมาและจำไว้ว่าคุณยังคงอยู่ภายในสนามควอนตัมกับชาวอาร์คทูเรียนหรือแสงสว่างของคุณแสงสว่างของเราด้วยกันเราคือความแข็งแกร่งที่ยิ่งใหญ่เป็นความสง่างามของแสงสว่างที่แผ่รังสีออกมาและระลอกคลื่นนั้นส่งผลไปไกลเกินกว่าระบบสุริยะมันส่งผลไปสู่เขตดาราจักรอื่นๆอีกมากมายในจักรวาลอื่นๆพื้นที่มิติอื่นๆและแม้แต่ดาวไทรัสในมิติที่ 7 ก็สามารถสัมผัสมันได้นี่คือความทรงพลังที่เราเป็นให้คิดซะว่าเราคือผู้ที่ดำรงอยู่เพื่อสนับสนุนคุณคิดซะว่าเราคือเซนมาสเตอร์ระหว่างดาราจักรของคุณและยังเป็นเพื่อนเก่าที่หวนกลับมาอีกด้วยฉันขอเตือนคุณว่าคุณได้รับการสนับสนุนได้รับความรักได้รับการนำทางและได้รับการเฉลิมฉลองมากเพียงใดสำหรับการเสียสละรับใช้ดาวเคราะห์ดวงนี้ในเขตดาราจักรนี้ภายในทางช้างเผือกและส่งระลอกคลื่นไปถึงหอจดหมายเหตุสากลแห่งจักรวาลคุณกำลังจารึกหนังสือประวัติศาสตร์ที่สำคัญที่สุดเป็นพิมพ์เขียวที่จะรับใช้เผ่าพันธุ์อื่นๆอีกมากมายที่จะดำเนินตามรอยเท้าของคุณในวิวัฒนาการของเขาจงรักษาพลังงานนั้นไว้ในตัวคุณในขณะนี้ฉันอยู่ที่นี่เพื่อสร้างผลกระทบต่อการวิวัฒนาการซ้ำของดาวเคราะห์ที่จมดิ่งลงไปลึกเหลือเกินจนหลุดจากแนวระนาบหลุดจากระดับเสียงที่สมบูรณ์ของพระผู้สร้างสูงสุดเข้าสู่ความถี่ที่ต่ำเตี้ยแห่งการลืมเลือนการแบ่งขั้ว duality และการแบ่งแยก polarization ฉันได้กลับมาเพื่อเดินตามกระแสเรียกของวิญญาณที่สูงขึ้นในขณะที่ฉันเยียวยาตนเองและสสางบทเรียนแห่งกรรมรวมถึงสัญญาทางวิญญาณเก่าที่ฉันเคยทำไว้ในอดีตฉันแปลธาตุพลังงานเหล่านี้เพื่อตัวเองและเพื่อทุกคนบนโลกและมีส่วนช่วยในทุกวันเพื่อให้เกิดการตื่นขึ้นที่ยิ่งใหญ่ของเผ่าพันธุ์ทั้งหมดและสิ่งมีชีวิตในรูปแบบอื่นอีกมากมายบนร่างกายของสิ่งมีชีวิตบนสวงสวรรค์อีกท่านหนึ่งที่คุณรู้จักในนามโลกหรือปัจจมาม่าพระแม่กายาในระดับจิตสำนึกของท่านเทอราหรือทาราตามที่ท่านถูกรู้จักในนามอื่นๆจงสัมผัสว่าคุณสำคัญเพียงใด
อนุญาตให้ตัวเองเยียวยาสิ่งตกค้างในรูปแบบใดก็ตามเกี่ยวกับความรู้สึกไร้อำนาจที่เต็มไปด้วยความกลัวและความต่ำต้อยพลังงานเหล่านั้นคือภาพมายามันเป็นส่วนหนึ่งของโลกในเวอร์ชั่นที่ล้าสมัยไปแล้วคุณจะยอมรับความจริงนี้เกี่ยวกับตัวคุณไหมจงใช้เวลาครู่หนึ่งกับไกด์ออกทูเรียนของคุณและการโอบกอดที่เปี่ยมด้วยความรักในสนามควอนตัมของเราเพื่อทำการตัดสินใจตั้งแต่วันนี้และก้าวต่อไปข้างหน้าด้วยทุกลมหายใจที่ฉันสูดเข้าไปทั้งกลางวันและกลางคืนว่าพลังงานและความรู้สึกที่หนักอึ้งและล้าสมัยเหล่านั้นจะไม่มีผลหรือมีอำนาจในความจริงภายในของฉันอีกต่อไปจงจินตนาการถึงพื้นที่ว่างที่มันสร้างขึ้นมาคุณสัมผัสถึงการขยายตัวนี้ได้ไหมคุณสามารถขอให้จิตสำนึกแห่งกายของคุณปรับจูนตนเองใหม่โดยไม่ต้องก่อให้เกิดอาการทางอารมณ์หรือกายภาพที่หนักหน่วงเพียงแค่อนุญาตให้ตนเองก้าวผ่านการเคลื่อนย้ายมิติที่ยิ่งใหญ่สวยงามและช่วยยกระดับจิตใจนี้ด้วยความง่ายดายและสง่างามจากเบื้องบนและการเยียวยาอีกชั้นหนึ่งที่เรามอบให้ในวันนี้คือการปลดปล่อยความละอายและความรู้สึกผิดของสายเลือดและบรรพบุรุษของคุณและฉันรวมถึงรหัสพันธุกรรมจากดวงดาว Stellar Markers ใน DNA ของคุณด้วยการกระตุ้นจากแสงออกทูเรียนและการปรากฏตัวของเราถึงเวลาแล้วที่ฉันจะแปลธาตุและปลดปล่อยร่องรอยที่เก่าแก่มากเหล่านั้นที่เกี่ยวข้องกับความละอายและความรู้สึกผิดจากบรรพบุรุษของฉันสำหรับสายเลือดของฉันทั้งทางฝั่งแม่และพ่อทั้งในอดีตปัจจุบันอนาคตและในระดับพหุมิติและภายใน DNA ของฉันทั้งรหัสพันธุกรรมจากดวงดาวที่รู้จักและไม่รู้จักจงใช้เวลาครู่หนึ่งในการหลอมรวมสิ่งนั้นเพื่อจะสัมผัสว่าการแปลธาตุธรรมชาติและอย่างถ่องแท้กำลังเกิดขึ้นหายใจต่อไปและยอมรับของขวัญในวันนี้ฉันพร้อมแล้วที่จะสร้างพื้นที่ภายในตัวเองให้มากขึ้นเพื่อนำแสงสว่างเข้ามามากขึ้นเพื่อเชื่อมต่อโดยตรงกับตัวตนที่สูงกว่าครอบครัวแห่งดวงดาวและตัวตนในแง่มุมพหุมิติของฉันถึงเวลาแล้วที่จะเปิดสนามแห่งความทรงจำเกี่ยวกับพรสวรรค์ในการเยียวยาของฉันพรสวรรค์ในฐานะผู้มีตาทิพย์ที่ก้าวหน้านักวิสัยทัศน์หรือศิลปินและนำพาเสียงที่ศักดิ์สิทธิ์ภาษาโบราณกลับคืนมาเปิดความสามารถในการสื่อสารเพื่อการบำบัดของคุณอีกครั้งมันเป็นเรื่องที่เป็นธรรมชาติมากวันนี้ฉันขอโอบรับแก่นแท้ที่แท้จริงของมนุษย์โลกสเปกตรัมที่สูงส่งของมนุษยชาติและฉันเป็นนักประวัติศาสตร์ในขณะที่ฉันกำลังมีส่วนร่วมในชาติภพนี้ต่อคัมภีร์แห่งความรู้เพื่ออนุญาตให้ดาวเคราะห์เผ่าพันธุ์และสิ่งมีชีวิตในรูปแบบที่ซับซ้อนอีกมากมายได้ก้าวไปข้างหน้าในวิวัฒนาการของพวกเขาเพื่อเยียวยาบาดแผลเก่าและปลดปล่อยตนเองคนอย่างพวกคุณจากความจริงเมทริกซ์ที่จอมปลอมมันเคยได้รับใช้จุดประสงค์บางอย่างแต่มันไม่มีอยู่อีกต่อไปแล้วและในลมหายใจถัดไปจงมองเห็นรู้สึกหรือเชื่อมต่อกับจักรมงกุฎที่อยู่เหนือศีรษะของคุณพอดีมันถูกรู้จักในนามจักรมงกุฎดาราจักรแห่งการตื่นรู้บนโลกดวงนี้จักรมงกุฎของคุณถูกรู้จักในฐานะจุดที่ 7ภายในระบบจักระของคุณมันคือจุดแรกที่ก้าวออกไปนอกระบบจักระทางโลกที่เชื่อมต่อคุณกับดาวเคราะห์เพื่อจะเห็นสัมผัสและโอบรับในวันนี้ถึงการเปิดออกอีกครั้งหรือการตื่นขึ้นที่ลึกซึ้งยิ่งขึ้นของจักรมงกุฎของคุณอนุญาตให้คุณได้ขยายความสามารถในการส่งผ่านร่างกายแสงของคุณจิตสำนึกที่สูงส่งของคุณเพื่อสื่อสารหรือสนทนาธรรมกับทรงภูมิปัญญาที่ก้าวหน้าหรือระดับสูงอื่นๆรวมถึงสิ่งมีชีวิตบนสวงสวรรค์ในมิติต่างๆสิ่งมีชีวิตสวรรค์ชั้นสูงและแน่นอนว่ารวมถึงการปรากฏของพระผู้มีอำนาจสูงสุดการดำรงอยู่ทั่วทุกขนแห่งของพลังสร้างสรรค์สูงสุดพระผู้สร้างสูงสุดคุณสามารถสื่อสารกับดาวเคราะห์ดวงอื่นระบบดาวฤกษ์หรือจิตสำนึกกลุ่มในรูปแบบใดก็ได้นี่คือพลังของจักรมงกุฎของคุณเพียงแค่รู้สึกเชื่อมต่อและอนุญาตให้ตัวเองเสริมสร้างความแข็งแกร่งแก่จักรมงกุฎของคุณโดยปราศจากความกลัวใดๆพลังแห่งแสงสว่างของคุณส่งไปที่จักรมงกุฎวันนี้เรายินดีรับคืนของหลักการสตรีศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้มีอำนาจสูงสุดและเพื่อเป็นการรับใช้ประโยชน์สูงสุดของคุณเราขอให้มีการกำจัดการแทรกแซงในรูปแบบใดก็ตามความบิดเบี้ยวความทรงจำและร่องรอยที่เกี่ยวกับความเป็นแม่ที่มืดบอดมันจะถูกแทนที่ด้วยความสง่างามของหลักการสตรีศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งกำเนิดภายในหรือพระผู้สร้างสูงสุดจงรู้สึกสักครู่ถึงการเปลี่ยนผ่านตามธรรมชาติที่สวยงามไปสู่สิ่งที่เราเรียกว่าจักรมงกุฎดาราจักรแห่งแสงของคุณ
และจำไว้ว่าหายใจให้ลึกขึ้นและช้าลงต่อไปปล่อยให้ทุกอย่างไหลเวียนสวยงามมากและเราคือผู้ที่อยู่เคียงข้างคุณเสมอเช่นเดียวกับที่เราทำมานานหลายพันหลายหมื่นปีและในขณะที่จักระมงกุฎแห่งการตื่นรู้กำลังรับแนวระนาดที่สวยงามของหลักการสตรีศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งกำเนิดฉันขอเชิญให้คุณเชื่อมต่อกับจักระรากของคุณจงรู้สึกถึงจักระรากของคุณครู่หนึ่งจักระรากของคุณเคยถูกลดทอนลงเหลือเพียงพลังสัญชาตญาณดิบพื้นฐานถึงเวลาที่จะจุดประกายการตื่นขึ้นของแง่มุมที่แท้จริงของจักระรากของคุณอีกครั้งมันคือประตูสื่อสารที่สมบูรณ์แบบทั้งบนดาวเคราะห์ดวงนี้และผ่านการสื่อสารระดับสากลของจักรวาลจักระมงกุฎสื่อสารกับจักระรากของคุณอย่างยอดเยี่ยมรู้สึกถึงจักระรากที่กำลังขยายตัวออกไปอีกครั้งทวงคืนแสงสว่างที่ทรงพลังที่แท้จริงและจุดประสงค์ที่สูงส่งของมันคืนมารู้สึกว่าฉันกำลังเจริญรุ่งเรืองในชีวิตฉันกำลังก้าวเดินด้วยความมั่นใจในแสงของฉันได้รับการหล่อเลี้ยงทางกายภาพโดยดาวเคราะห์ดวงนี้และฉันดึงดูดสิ่งบวกๆทุกสิ่งที่จำเป็นต่อการดำรงกายภาพของฉันอย่างง่ายดายและเพื่อสนับสนุนภารกิจดวงวิญญาณของฉันการดำรงอยู่ของฉันบนโลกใบนี้ผ่านจักระรากของคุณนี้เองเราสามารถปลดปล่อยพันธะแห่งการเป็นทาส enslavement และความมั่นคงที่จอมปลอมของโลกความเป็นจริงที่แบ่งขั้วในเมทริกซ์3 มิติเพียงแค่รู้สึกถึงการขยายตัวของเราที่กำลังเกิดขึ้นด้วยความสะดวกง่ายดายและสง่างามจากเบื้องบนจำไว้ว่าจงสื่อสารกับไกด์ชาวออกทูเรียนที่ได้รับมอบหมายให้ดูแลคุณในขณะนี้ในระหว่างกระบวนการปรับจูนใหม่นี้และเราขอเชิญหลักการบุรุษศักดิ์สิทธิ์ของพระผู้สร้างสูงสุดเข้าสู่จักระรากของคุณอีกครั้งเพื่อแปลธาตุและปลดปล่อยผลกระทบด้านลบของความเป็นพ่อที่มืดบอดที่ยึดติดกับเมทริกซ์3 มิติเพียงแค่รู้สึกพลังงานนั้นว่าตอนนี้ฉันขอต้อนรับหลักการบุรุษศักดิ์สิทธิ์จากแหล่งกำเนิดนิรันดร์กลับเข้าสู่จักระรากของฉันและขอให้เราเพียงแค่รู้สึกว่าความเชื่อมโยงถึงกันนั้นถักทอประสานกันใหม่อย่างธรรมชาติอย่างไรระหว่างจักระและรากของคุณซึ่งช่วยให้คุณก้าวไปข้างหน้าด้วยความมั่นใจที่มากขึ้นและความคู่ควรอย่างสมบูรณ์ในฐานะผู้ที่มีส่วนร่วมมีความสมดุลและมีสติรู้แจ้งมากขึ้นในฐานะมนุษย์แห่งจักรวาลและโอบรับการขยายตัวของคุณในฐานะสิ่งมีชีวิตอันศักดิ์สิทธิ์ที่เป็นนิรันดร์ด้วยนี่คือธรรมชาติอันลึกซึ้งของคุณหรืออีกในหนึ่งก็คือเพื่อที่จะได้เห็นและรู้สึกถึงการปรับสมดุลใหม่ระหว่างตัวตนที่สูงส่งกว่าและตัวตนทางโลกของคุณเข้าด้วยกันไม่มีการแยกจากกันอีกต่อไปไม่มีการตัดขาดกันอีกต่อไปมันคือการเชื่อมต่อใหม่ในแง่มุมของหนึ่งเดียวตัวตนที่เป็นคุณตัวตนหนึ่งเดียวที่กำลังกลับคืนสู่ความเชื่อมโยงถึงกันอย่างสมบูรณ์ขอเวลาสักครู่เพื่อรวบรวมและผสานของขวัญอันทรงพลังนี้ในวันนี้และอีกครั้งตามจังหวะของคุณเองโดยทำตามสภาวะแห่งจิตสำนึกที่สอดประสานอย่างสมบูรณ์ของคุณเพียงเพื่อตระหนักลึกเข้าไปในหัวใจของคุณว่าฉันคือตัวตนเดียวกันตัวตนที่สูงส่งกว่าและตัวตนทั้งโลกของฉันกลับมารวมกันอีกครั้งและขอให้เราหายใจเข้าลึกๆเพื่อรวบรวมพลังแล้วปลดปล่อยออกมาใช่ค่ะอีกครั้งหนึ่งหายใจเข้าลึกๆแล้วปล่อยออกมางดงามมากชาวอาร์คทูเรียนจะค่อยๆกลับคืนสู่มิติพื้นที่ของเราเองและขอให้รู้สึกว่าเราจะค่อยๆปล่อยสนามพลังควอนตัมของเราเพื่ออนุญาตให้คุณกลับคืนมาด้วยความตระหนักรู้อย่างเต็มที่สดชื่นและหลอมรวมกลับคืนสู่รูปแบบทางกายภาพหรือร่างกายของคุณอย่างสมบูรณ์กลับคืนสู่ห้องของคุณหรือห้องแห่งนี้โดยสอดประสานอย่างสมบูรณ์กับพระแม่ไก่อาผู้เป็นที่รักไข่มุกสีน้ำเงินที่สวยงามอย่างเราเรียกขานเธอเท้าทั้งสองวางบนพื้นแต่ทว่าจงรู้สึกถึงกระดูกสันหลังของคุณว่าคุณกำลังเติบโตสูงขึ้นในแสงสว่างของคุณและเมื่อเรากลับมาแล้วเราขอเชิญให้คุณค่อยๆลืมตาขึ้นและขอบคุณที่เลิกนั่งไขว้ขาและเท้าคุณกำลังปิดกั้นตัวเองโดยไม่จำเป็นไม่มีอะไรต้องกลัวคุณปลอดภัยมากขอบคุณขอบคุณขอบคุณ
และมีสิ่งหนึ่งที่พวกเขาต้องการให้ฉันแบ่งปันในขณะที่เรากำลังจะจบการบรรยายและเปิดทางให้ซาชาผู้แสนสวยมาเป็นเกียรติกับเราด้วยเสียงดนตรีซึ่งจะสมบูรณ์แบบมากและสิ่งที่ตามมาก็คือสิ่งที่เราเพิ่งทำไปนั้นไม่ใช่แค่ในระดับพหุมิติเท่านั้นที่จะช่วยคุณได้มากแต่มันจะช่วยให้โอบรับความเชื่อมโยงระหว่างจิตวิญญาณและร่างกายและถึงแม้ว่าเราจะเป็นอะไรที่มากกว่าร่างกายแต่รูปกายทางกายภาพของคุณก็มีความสำคัญการอนุญาตให้ตัวเองกลับคืนสู่สภาวะกายแสง light body ใช่แล้วฉันรู้ว่าบิดาชาวอักทูเรียนของฉันบอกว่าเราได้ให้ไว้เพียงพอแล้วสำหรับวันนี้ฉันต้องการให้คุณได้รวบรวมและซึมซับมันฉันไม่ทราบถึงเวลาในเชิงเส้นตรงเลยฉันได้ตัดขาดจากสนามพลังอย่างสมบูรณ์เหมือนที่เราทำเสมอสำหรับท่านที่ทราบเรารู้สึกว่าเราได้นำเสนอแก่นแท้ของสิ่งที่เราตั้งใจมาทำวันนี้และมากกว่านั้นอีกด้วยดังนั้นหากเป็นการเหมาะสมสำหรับทุกคนฉันคิดว่าฉันรู้สึกถึงเสียงเรียกในการต้อนรับซาชาผู้มีพรสวรรค์และงดงามและงานเลี้ยงแห่งท่วงทำนองดนตรีนี้และการเดินทางผ่านเสียงร้องที่จะช่วยให้เราซึมซับสิ่งที่ได้เรื่องไว้ในวันนี้ให้ดียิ่งขึ้นไปอีกเช่นเคยเราอยู่ที่นี่เพื่อรับใช้ต้นกำเนิดสูงสุดพระแม่ไกอาและทุกชีวิตและในขณะที่คุณเดินไปด้วยความเชื่อมั่นในความสง่างามของตัวตนที่คุณเป็นเรามักจะพูดเสมอว่าจงดำรงอยู่ในแสงสว่างของคุณขอบคุณทุกคนค่ะและนั่นก็คือเนื้อหาที่เข้มข้นจากการบรรยายของวิเวียนชาเว่นะครับจะเห็นได้ว่าเรื่องราวการเลื่อนระดับของโลกไม่ใช่แค่เรื่องของดวงดาวที่ไกลตัวแต่เป็นเรื่องของพลังงานที่เกิดขึ้นภายในตัวเราทุกคนครับก่อนจากกันในวันนี้ผมขอสรุป5หัวข้อสำคัญที่เราได้รับจากคลิปนี้เพื่อให้ทุกท่านนำไปทบทวนกันครับโลกได้ก้าวพ้นมิติ 3D แล้วกายาหรือโลกของเราได้ทำการก้าวกระโดดทางมิติหรือ dimensional jump ออกจากเส้นเวลาเดิมที่เต็มไปด้วยความกลัวและการควบคุมเข้าสู่เส้นเวลาใหม่ที่เน้นความรักและความอิสระการปรับจูนระบบ light body เมื่อโลกเปลี่ยนความถี่ร่างกายมนุษย์ก็ต้องปรับตามโดยเฉพาะการเปิดจักรคอการสื่อสารและตาที่ 3การอย่างรู้เพื่อให้รับส่งข้อมูลกับจักรวาลได้ดีขึ้นการปลดล็อกพันธนาการจากอดีตการทำสมาธิในวิดีโอเน้นการล้างโปรแกรมเก่าหรือกรรมที่ตกทอดมาจากบรรพบุรุษ ancestral lineage เพื่อให้เราก้าวเดินในมิติใหม่ได้อย่างเบาสบายสมดุลของพลังงานศักดิ์สิทธิ์การดึงพลังงานเพศหญิงศักดิ์สิทธิ์ divine feminine และเพศชายศักดิ์สิทธิ์ divine masculine ให้กลับมาประสานกันในตัวเราเพื่อทำลายมายาภาพของการถูกกดขี่หรือการแบ่งแยกเราทุกคนคือสะพาน The Bridge ไม่ว่าคุณจะเกิดในปีไหนหากคุณตื่นรู้และสัมผัสถึงคลื่นความถี่นี้ได้นั่นหมายความว่าคุณคืออาสาสมัครที่มาเพื่อเป็นเสาหลักแห่งแสงช่วยให้มวลมนุษยชาติก้าวข้ามการเปลี่ยนแปลงนี้ไปได้ครับสุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับว่าคุณคือคลื่นความถี่และคุณไม่ได้โดดเดี่ยวในการเดินทางครั้งนี้หากใครรู้สึกถึงพลังงานหรือมีความคิดเห็นอย่างไรอย่าลืมคอมเมนต์แชร์ประสบการณ์ไว้ด้านล่างนะครับสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนขอให้ทุกท่านดำรงอยู่ในแสงสว่างและพลังงานที่ยอดเยี่ยมสวัสดีครับ